วัสดีครับสวัสดีครับน้องๆครับพี่บิ๊กนะครับวันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมาสอน TBAT Biology นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าคอร์ส TBAT เนี่ยจะเป็นคอร์สที่ทางสถาบันนะครับมีการเรียนการสอนแบบว่า2รูปแบบด้วยกันก็คือเรียนสดทั้งออนไซต์ที่สถาบันเองแล้วก็ออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนตัวต่อตัวด้วยทีนี้เนี่ยครูผู้สอนนะครับเป็นครูที่จบปริญญาโทขึ้นไปนะครับแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านการสอบ TBAT เป็นอย่างดีดังนั้นเรื่องนี้หายห่วงแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับน้องๆสามารถที่จะเลือกเป็นแบบคอร์สที่เป็นเรียนกับทางวิดีโอได้เลยก็คือหมายความว่าสมัครปุ๊บก็สามารถเรียนได้เลยทันทีนะครับทีนี้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจรูปแบบไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะสอบถามที่สถาบันได้เนาะก็คือแอดมาที่บ้านเขียวนะครับแอดจุฬาติวเตอร์นะครับก็ถามได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหานะครับ TBAT Bio ที่เป็นพาร์ทที่สำคัญในข้อสอบก็คือเป็นพาร์ทที่เป็นเซลล์ไบโอโลจีหรือ Cellular System รวมถึง Organ System ด้วยซึ่ง2พาร์ทเนี่ยมันออกข้อสอบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของเซลล์ก่อนหมายความว่าในตัวพื้นฐานหรือคำว่า fundamental ก็คือเป็นพื้นฐานหรือเป็นหน่วยเล็กที่สุดของชีวิตของเรานั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทุกๆ organism ครับจะต้องเกิดจากเซลล์แล้วก็เซลล์คือส่วนที่เป็นโครงสร้างที่มีมีลักษณะโครงสร้างที่ต่างกันและทำหน้าที่ต่างกันด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเซลล์สมมุติว่าเซลล์พืชอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเซลล์ที่รูปร่างที่มีขอบเขตที่แน่ชัดแน่นอนถูกไหมส่วนเซลล์สัตว์จะเป็นกลมๆดังนั้นเมื่อ2เซลล์เนี่ยมันมีรูปร่างต่างกันมันก็จะทำหน้าที่คนละแบบกันไปเลยดังนั้นพืชก็จะเป็นเหมือนกับพืชก็จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าที่เป็นเซลล์ของสัตว์เพราะเซลล์สัตว์ก็คือมันก็จะมีแค่เขาเรียกว่าอะไรนะเซลล์สัตว์ก็คือจะมีแค่เยื่อหุ้มธรรมดาทั่วๆไปเนาะดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นคำ definition เนาะหรือคำนิยามของคำว่าเซลล์นะครับซึ่งภาพของเซลล์ภาพเนี่ยมันคือเซลล์ที่ย้อมด้วยสีฟลูออเรสเซนต์สีฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันจะต่างกันก็คืออย่างนิวเคลียสอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่าด้านในเนี่ยจะเป็นตัวนิวเคลียสเขาเขียน N เนาะตัว N ตรงเนี้ยก็คือเป็นพาร์ตของนิวเคลียสที่ย้อมด้วยสีน้ำเงินซึ่งไอ้ตัวสีน้ำเงินตรงเนี้ยครับสีย้อมทางทางการงานวิจัยครับเขาจะใช้สีย้อมที่เรียกว่า DAPI หรือว่าอาจจะใช้คำว่า Hurst ก็ได้ย้อมเหมือนกัน แล้วก็ส่วนข้างนอกที่เป็นสีเขียวกับสีส้มมันคือลักษณะของมันทำให้เห็นว่าเซลล์มันมีกลไกในการซัปพอร์ตหรือว่ากลไกในการทำให้เซลล์มันคงรูปร่างไปอย่างเห็นสีส้มใช่ไหมว่าสีส้มมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดรอบๆเป็นเซลล์กลมๆครับก็คือหมายความว่ามันซัปพอร์ตทำให้เซลล์มันอยู่คงรูปได้ส่วนสีเขียว มันเป็นสีที่ออกมาจากนิวเคลียสเนาะดังนั้นอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะเป็นส่วนที่ลำเลียงสารออกไปรอบนอกหรือเปล่าเพราะว่ามันเริ่มต้นจากในนิวเคลียสแล้วในนิวเคลียสเนี่ยก็มีสารพันธุกรรมหรือว่าสารต่างๆที่สำคัญในการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าสีที่เลเบลจะสอดคล้องกับการทำงานของเซลล์ด้วย นะครับอันนี้ก็คือให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนว่าเซลล์หน้าตาประมาณนี้ทีนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแหละสิ่งที่แบ่งประเภทของเซลล์ออกมันจะแบ่งออกมาเป็นทั้ง2ประเภทถูกเปล่าก็คือเอ่เป็นเซลล์ยูคาริโอตกับโปรคาริโอตคือพาร์ตของโปรคาริโอตเนี่ย ก็ง่ายๆเลยก็คือเป็นเซลล์ที่เป็นเซลล์เดียวเนาะแล้วก็เป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็ไม่มีออร์แกเนลอะไรเลยก็คือค่อนข้างที่จะแบบเบสิกมากๆก็จะเป็นแค่ไอ้กลมๆเล็กๆกลมๆเล็กๆอันเดียวแล้วก็มีสารพันธุกรรมยัวเยียๆไปหมดอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นโปรคาริโอตก็คือพวกแบคทีเรียนะครับเป็นแบคทีเรียแทบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ที่บอกว่าแทบจะทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างแบคทีเรียบางประเภทครับอย่างเช่น Cyanobacteria อย่างเงี้ยเป็นแบคทีเรียที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้แต่
แต่แบคทีเรียส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบคทีเรียที่ไม่สามารถสังเคราะห์อาหารเองได้เนาะก็เลยอาจจะมีตัวเนี้ยคำหนึ่งที่มักจะใช้ประโยชน์ได้ในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือมักจะเป็นตัวออกสอบเลยในการที่จะเอาประเด็นเนี้ยมาเล่นเทียบกับพืชหรือว่าสาหร่ายเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะเป็นโปรคาริโอตอยากให้เอาตรงเนี้ยเป็นจุดที่คิดว่ายังไงก็ต้องมีส่วนที่ออกสอบได้เหมือนกันก็เลยพูดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้านี้อะครับก็จะเห็นว่าคอนเซปต์ของสไลด์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า Eukaryote cell have internal membrane that compartmentalize their function หมายความว่าไงครับหมายความว่ายูคาริโอตอะครับเซลล์ยูคาริโอตอะมีเยื่อหุ้มภายในเนาะซึ่งมันก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นเยื่อหุ้มที่แบ่งชัดเจนว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างถูกเปล่าอย่างประโยคแรกอันนี้พูดไปแล้วเนาะก็คือ structure ของเซลล์อะครับโครงสร้างและหน้าที่ที่ต่างกันก็เลยทำให้แบ่งเป็นโปรคาริโอตกับยูคาริโอตอันเนี้ยพูดไปแล้วก็อันที่จะพูดก็คือว่ายูคาริโอตเนี่ยจะเป็นพวกเซลล์ที่อยู่ด้านล่างสุดครับก็คือโปรติสตาฟังไจสัตว์ พืชเนาะพวกเนี้ยคือยูคาริโอตทั้งหมดอันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นคอนเซปต์ของตัวยูคาริโอตแล้วกันเนาะก็คือเป็นพาร์ทที่แบ่งแยกออกมาจากโปรคาริโอตเพื่อมีหน้าที่ที่เด่นชัดมากขึ้นแล้วก็มีอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองต่อไปนะครับ2อันเนี้ยต่างกันยังไงก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าโปรคาริโอตเนี่ยจะมีแค่สารพันธุกรรมเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ออร์แกเนลอื่นไม่มีเลยแต่ว่ายูคาริโอตมีทุกอย่างที่โปรคาริโอตไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะตัวที่มีเหมือนกันที่เป็น Basic Feature เลยก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ครับหรือว่า Plasma Membrane เนาะแล้วก็มีของเหลวเรียกว่าไซโตโซลครับแล้วก็มีโครโมโซมเหมือนกันแน่นอนแต่เป็นโครโมโซมที่อันหนึ่งลอยอย่างเป็นอิสระอีกอันหนึ่งคืออยู่ในนิวเคลียสนะครับแล้วก็มีไรโบโซมที่สร้างโปรตีนหรือสังเคราะห์โปรตีนครับอันนี้สำคัญโอเคอันเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากๆครับอันเนี้ยคือส่วนที่เหมือนกันถูกไหมครับทีนี้ส่วนที่โปรคาริโอตเนี่ยที่เด่นขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันคือสิ่งที่เป็นตัวคาแรคเตอร์ของเขาอะครับว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างก็คืออันแรกก็คือไม่มีนิวเคลียสครับแล้วก็สารพันธุกรรมอะครับมันเป็นบริเวณที่เรียกว่า unbound region ก็คือไม่มีเยื่อหุ้ม ซึ่ง DNA ที่ไม่มีเยื่อหุ้มก็จะเรียกว่านิวคลีออยด์นะครับแล้วก็ไม่มีออร์แกเนลอะไรเลยที่มี membrane ก็คือหมายความว่าเป็นออร์แกเนลที่อย่างเงี้ยครับ membrane bound ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มอะไรก็ตามอาจจะไม่พบแล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีหมายถึงว่าหลังจากพลาสมาเมมเบรนเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอไซโตพลาซึมเลยก็หมายความว่าภายในโปรคาริโอตอะครับเราจะเห็นมีแต่ของเหลวเต็มไปหมดแล้วก็จะมีแค่สารพันธุกรรมที่ร่องรอยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินหรือเปล่าจะเขียนว่าตัวพลาสมิดก็จะมี2อันนี้แหละแค่นั้นแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของเหลวเป็นเหมือนแบบเป็นไซโตพลาซึมนะครับ โอเค อันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย อันนี้เป็นภาพแบคทีเรียนะครับใช่ไหมเป็นแบคทีเรียก็อย่างที่บอกเลยครับก็คือว่าสิ่งที่ต้องการให้ดูในภาพนี้เนาะก็จะมีนิวคลีออยด์นะครับมีพลาสมาเมมเบรนครับแล้วก็มีออร์แกเนลอันเดียวครับที่มีในโปรคาริโอตคือไรโบโซมซึ่งมันก็ถ้าซูมเข้าไปดูมันก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เป็นเล็กๆอย่างน้อยก็คือมีแค่ไรโบโซมอย่างเดียวทีนี้ถามว่าแล้วแบคทีเรียมีเซลล์วอลไหมมีครับก็คือมีผนังเซลล์แต่ว่าผนังเซลล์ตัวนี้มีเอาไว้ ไม่ได้เป็นผนังเซลล์ที่แบบหนาขนาดพืชที่แบบว่าสร้างความแข็งแรงขนาดนั้นเพราะบางชนิดก็อาจจะมีผนังเซลล์แค่ชั้นเดียวหรือถ้ามีผนังเซลล์2ชั้นก็จะกลายเป็นแกมบวกแกมลบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็แบคทีเรียถามว่ามี Flagella ไหมก็แล้วแต่เหมือนกันบางชนิดก็ไม่มี Flagella แต่บางชนิดอาจจะมี Cilia ตรงนี้ก็ได้
ตัวเนี้ยครับเป็นขนๆตรงเนี้ยซีเลียก็หรือบางครั้งแบคทีเรียอาจจะมีทั้งซีเลียแล้วก็ Flagella ก็ได้ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับโอเคแล้วก็ทีนี้ยูคาริโอตก็สิ่งที่สำคัญก็คือ Nuclear Envelope ใช่ไหมครับตัวเนี้ยแปลว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มนะครับออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มแล้วก็มีพื้นที่ที่แยกชัดเจนระหว่างไซโตพลาซึมกับตัวนิวเคลียสก็คือหมายความว่าจะมีพาร์ตที่เป็นนิวเคลียสแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของเหลวที่เรียกว่าไซโตพลาซึมนั่นเองทีนี้เราจะมาดูทีละส่วนแล้วนะครับเราจะเริ่มจากข้างนอกไปหาข้างในก่อนเนาะส่วนนอกสุดนะครับของเซลล์ก็คือจะเป็น Plasma Membrane Plasma Membrane เนี่ยต้องจำ definition นิดนึงนะครับเพราะบางทีข้อสอบเขาอะจะชอบออก definition เพื่อให้เราหลงประเด็นหรือแบบเขาต้องการเทสว่าเราจำแม่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้น Plasma Membrane นะครับคือ selective barrier ครับ that allows sufficient passage of oxygen, nutrients, and waste to service the volume of every cell เพราะฉะนั้นคำที่ทุกคนต้องรู้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่เป็น selective barrier นั่นเองครับ และ Plasma Membrane จะอนุญาตหรือเขาเรียกว่าอะไรนะยอมให้สารตัวเล็กๆผ่านนะครับก็คือออกซิเจนหรือว่า nutrient ที่ขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็อาจจะมีของเสียที่อยู่ภายในเซลล์ออกมาข้างนอกหรือว่าแต่ส่วนใหญ่ของเสียมักจะออกจากเซลล์มากกว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วทีนี้เอ่อองค์ประกอบของ Plasma Membrane ก็คือมี Double Layer นะครับของ Phospholipid ซึ่งมาดูภาพดีกว่านี่เอาภาพการ์ตูนแล้วกันเนาะเอ่อภาพอันนี้คือองค์ประกอบของ Plasma Membrane นะครับจะเห็นว่าจะมีส่วนที่เป็นกลมๆตรงนี้ก็คือส่วนที่มีขั้วนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เนาะเป็นส่วนที่ไม่มีขั้วนะครับก็คือส่วนที่เป็นลิปิดหรือว่าไขมันนั่นเองส่วนที่มีขั้วเราจะเรียกว่า Hydrophilic region เนาะอันเนี้ยมีขั้ว Hydrophobic เป็นส่วนที่ไม่มีขั้วครับอาเพราะฉะนั้นหมายความว่า Plasma Membrane หันด้านที่มีขั้วออกแปลว่ามันจะต้องไปสัมผัสกับของเหลวข้างนอกใช่ไหมหรือ Cytoplasm นั่นเองนะครับอ่าส่วนข้างในอันนี้คือในเซลล์เนาะสีตรงสีเนื้อตรงเนี้ยคือในเซลล์เพราะฉะนั้นภายในเซลล์อะจะเป็นพาร์ตที่เป็นที่ชอบน้ำเหมือนกันเพราะว่าข้างในก็มี Cytoplasm เนาะข้างนอกก็เป็นของเหลวที่ไปสัมผัสกับเซลล์ข้างนอกนั่นเองนะครับทีนี้สีม่วงๆคืออะไรสีม่วงๆก็คือเดี๋ยวชี้ให้ดูแป๊บหนึ่งขอสีใหม่ก่อนปึ๊บสีม่วงตรงนี้คือโปรตีนครับถามว่าโปรตีนมีไว้ทำไมมีไว้สำหรับคัดเลือกสารอะไรบางอย่างเข้ามานะครับก็คือสารที่ตัวใหญ่หรือจะต้องมีความจำเพาะมักจะต้องผ่านโปรตีนตัวเนี้ยเสมอเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น selective barrier ใช่ไหมมันก็จะต้องเลือกบางอย่างที่เข้ามาได้และเข้ามาไม่ได้ดังนั้นถ้าจะเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องอาศัยผ่านเนี่ยช่องตรงเนี้ยบางทีโปรตีนอาจจะมีเป็นช่องบล็อกๆอย่างงี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็สารก็จะแบบไหลเข้ามาแล้วก็ส่งออกไปประมาณนี้เนาะอีกอันหนึ่งครับเป็นโปรตีนที่เกาะอยู่เฉพาะบนผิวเท่านั้นแล้วก็ประกอบไปด้วยไบโอโมเลกุลสารอื่นก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือบางทีอาจจะเป็นลิปิดก็ได้ไม่ใช่แค่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นลิปิดคาร์โบไฮเดรตอืม ซ้ำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะครับลักษณะขององค์ประกอบของ Plasma Membrane โดยรวมก็คือมันสามารถรับสารตัวเล็กๆที่มีขั้วน่ะเข้ามาข้างในได้โดยที่ผ่านตัวเยื่อหุ้มตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรตีนนั่นก็คือเป็นพวกออกซิเจนหรือว่าเป็นพวก Nutrient ตัวเล็กๆ
อ่าเลตคิดว่าเป็นน้ำแล้วกันนะแล้วก็ถ้าโมเลกุลใหญ่ก็จะต้องผ่านโปรตีนที่ฝังอยู่หรืออาจจะเป็นsignal หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวสัญญาณอะไรบางอย่างที่จะสื่อสารให้กับเซลล์รู้ว่าบางครั้งมันอาจจะมาเกาะหรือมากัดบริเวณที่เป็นโปรตีนที่อยู่บนผิวก็ได้เพื่อส่งสัญญาณอะไรบางอย่างทีนี้คือองค์ประกอบของเซลล์รูปร่างหน้าตาของเซลล์เป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมันจะมีความเป็นลักษณะเป็นวงกลมเนาะทีเนี้ยวงกลมอะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นเซลล์สัตว์เพราะว่าเซลล์สัตว์เป็นเซลล์ที่ยืดหยุ่นได้สามารถที่จะแตกได้สามารถที่จะเหี่ยวได้หรือว่าสามารถที่จะคงรูปได้ง่ายกว่าเนาะแต่อีกอันหนึ่งภาพนี้ดูนะครับดูว่ามันต่างกันไหมอันเนี้ยเซลล์พืชเราจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นเหลี่ยมถูกไหมเป็นเหลี่ยมเป็นเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างชัดเจนมากดังนั้นน่ะความที่มันเป็นเหลี่ยมอะครับมันจะแข็งแรงและค่อนข้างที่จะเสียรูปได้ยากมากดังนั้นพืชเลยแข็งแรงกว่าหรือศัพท์บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยพืชมันเหนียวกว่าอะไรเงี้ยไอ้ความเหนียวของพืชอะมันก็มาจากโครงสร้างของเซลล์วอลหรือว่าผนังเซลล์นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่คือองค์ประกอบเนาะเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไฮไลต์ให้เลยแล้วกันนะครับว่าตัวเด่นตัวเด่นจริงๆของเซลล์สัตว์มีอะไรบ้างนะครับลองเดาดิเดาได้ไหมมีอะไรเด่นบ้างนะครับในเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์นึกภาพอย่างนี้ก่อนว่าเซลล์สัตว์จะต้องเป็นเซลล์ที่ใช้ในการอะไรครับในการเจริญเติบโตหรือว่าทำหน้าที่เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆในการที่จะแบบมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยหลักๆแล้วก็คือแค่เอาง่ายๆคือกินทำแอกทิวิตีเล่นกีฬาหรืออะไรก็ตามแล้วก็นอนอะไรเงี้ยถูกไหมก็คือวนอยู่แค่นี้เพราะว่าสัตว์ไม่สามารถที่จะสร้างหรือสังเคราะห์อาหารเองได้ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เป็นไฮไลต์ของเซลล์สัตว์ก็คือไมโตคอนเดรียครับอันนี้คือจุดเด่นจุดที่1ของเซลล์สัตว์ไมโตคอนเดรียจะเป็นอ่ะง่ายๆก็คือเป็น power ครับเป็น power house หมายความว่ามันจะเป็นบริเวณที่เมื่อเรากินอาหารเข้าไปแล้วอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันถูกย่อยด้วยระบบย่อยอาหารเสร็จปุ๊บดูดซึมเข้าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อะไรว่ากันไปสารอาหารที่ดูดซึมมาจะเป็นสารอาหารขนาดเล็กลงสมมุติว่าถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเล็กที่สุดก็จะเป็นกลูโคสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมนหลักของไมโตคอนเดรียแล้วสารอาหารที่จะเข้าไปตัวแรกของไมโตคอนเดรียก็คือจะเป็นกลูโคสนะครับ กลูโคสตัวเนี้ยจะเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเกิดกระบวนการหายใจระดับเซลล์ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเซลล์สัตว์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการหายใจระดับเซลล์ก็จะมาเกี่ยวพันกับไมโตคอนเดรียเห็นไหมว่าเรื่องเซลล์จะไปเชื่อมโยงกับอีกเรื่องหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าเซลล์คือพื้นฐานของทุกๆ organelle ของสิ่งมีชีวิตนะครับ ส่วนที่2อะไรบ้างครับที่ส่วนไหนบ้างในเซลล์สัตว์ที่เด่นอันที่เด่นของเซลล์สัตว์อีกส่วนหนึ่งก็คือเซ็นโทรโซมครับเดาถูกกันไหมทำไมถึงเป็นเซ็นโทรโซมครับคือเซ็นโทรโซมซูมดูโครงสร้างมันเหมือนกับเป็นแท่งปริซึมอะไรบางอย่างที่มีประมาณเป็นแฉกๆแบบนี้ใช่ไหมเป็นแฉกๆแบบนี้คุ้นๆไหมครับว่าตรงนี้มันเจอในกระบวนการไหนของเซลล์นะ ใช่คือ Cell Division ก็คือการแบ่งเซลล์อาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญมากครับก็คือการแบ่งเซลล์ เราจะเจอเซ็นโทรโซมตรงเนี้ยในกระบวนการแบ่งเซลล์เพราะเราจะต้องการมีการแบบแบ่งเซลล์เพื่อการเจริญเติบโตแล้วก็แบ่งเซลล์เพื่อสืบพันธุ์เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเข้าสู่เรื่อง Mitosis กับ Meiosis ถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นไฮไลต์ของเซลล์สัตว์นะครับที่ต้องแบ่งเซลล์มีอะไรอีกไฮไลต์อีกอันหนึ่งก็คงหนีไม่พ้น Microvilli กับ Flagellum เนาะโดยเฉพาะ เซลล์ที่เป็นเซลล์เดียวอย่างเงี้ยครับที่เป็นยูคาริโอต
หรือแม้กระทั่งเซลล์ที่ซับซ้อนขึ้นมาแต่ยังมีซีเลียกับแฟลเจลาอยู่อะไรเงี้ยก็เอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่หรือแม้กระทั่งตัวเราเองอะเราก็มีโครงสร้างของไมโครวิลไลอยู่ตรงไหนนะจำได้ไหมอันนี้ขอโยงออกนอกเรื่องนิดนึงก็คืออยู่ในกับไม่ใช่กระเพาะลำไส้เล็กถูกไหมครับที่เราจะเจอโครงสร้างของไมโครวิลไลที่เป็นเส้นๆเล็กๆอย่างเงี้ยลอยมันขึ้นมาเพื่อโบกพัดเอาอาหารเข้าไปในลำไส้เล็กเพื่อช่วยในการดูดซึมนะครับเพราะนั้นหมายความว่าในตัวเราเองก็เจอไมโครวิลไลเหมือนกันแต่อยู่ในรูปแบบของการเพิ่มการดูดซึมอาหารนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยคือไลโซโซมครับไลโซโซมตัวเนี้ยรากศัพท์ของมันมาจากคำว่า lysis บวกกับโซมก็คือเหมือนลักษณะเป็นกลมๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรูปร่างของมันก็คือเป็นลักษณะกลมๆแต่ว่ามีคุณสมบัติในการย่อยหรือทำลายสารที่ไม่จำเป็นถูกไหมสารที่แบบโอเคเซลล์มันสร้างขึ้นมาแล้วมันสร้างออกมาไม่สมบูรณ์หรือสร้างออกมาแล้วมันอยู่นานแล้วมันแก่แล้วมันก็ใช้ไลโซโซมตัวนี้แหละในการทำลายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่เซลล์สัตว์จะต้องมี ต่อไปมาดูเซลล์พืชบ้างครับ เซลล์พืชชัดมาก อันที่ชัดที่สุดไม่มีทางหนีไปพ้นคำว่าเซลล์วอลถูกปะเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่เห็นเซลล์วอลที่พบในเซลล์สัตว์ เซลล์วอลก็เนี่ยเห็นไหมความแข็งของมันนะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะมีความเหลี่ยมมีความแข็งแรงมากๆเลยดังนั้นนะครับมันจะป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือนอะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะสารที่เข้าไปข้างในก็เข้ายากเหมือนกันถ้าแร่ธาตุหรืออาหารหรือสารที่จะเข้าไปในเซลล์พืชได้จะต้องผ่าน Plasmodesmata ก็คือเป็นรูตรงเนี้ยที่อยู่บริเวณเซลล์วอลนั่นเองนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เห็นไหมสีเขียวตรงกลางเลยก็คือเรียกว่า Chloroplast นะครับ Chloroplast ก็คือเป็นไอ้ตัวกลมๆคล้ายๆกับอาจจะเป็นเหมือนให้นึกภาพจริงๆมันก็เหมือนถั่วเนาะกลมๆเรียวๆเหมือนถั่วแล้วก็ประกอบไปด้วยเหรียญอะไรไม่รู้แหละรวมๆกันซ้อนๆกันเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีเชื่อมโยงนิดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีชั้นๆซ้อนกันไปอีกอาดังนั้นน่ะไอ้แต่ละอันน่ะตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะของไทลาคอยด์ถูกไหมครับมีเยื่อหุ้มไทลาคอยด์แล้วก็มีกรานัมอยู่นะครับกรานัมก็คือชั้นของเหรียญๆที่มันซ้อนกันเนี่ยเชื่อมกันอยู่และแน่นอนใน Chloroplast ก็ต้องมีลงวัตถุสีเขียวที่ชื่อว่าอะไรครับ Chlorophyll ใช่ไหมมี Chlorophyll อยู่ข้างในนี้นะครับแล้วก็อันที่เด่นอีกอันหนึ่งเห็นไหมใหญ่ๆตรงกลางเห็นไหมครับ Central Vacuole ครับใช่นี่ใหญ่มากมันมีไว้ทำไมอะ Central Vacuole ครับใหญ่แบบใหญ่สุดๆคือ Vacuole อะครับคือเหมือนกับเป็นถุงอะไรบางอย่างแล้วกันที่คอยกักเก็บสารอาหารนั่นเองก็คือหมายความว่าเซลล์พืชอะครับมันก็จะเก็บสารอาหารหรือว่าอาหารนี่แหละเอาไว้นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างแป้ง อย่างเงี้ยก็จะอยู่ใน vacuole เหมือนกันดังนั้นน่ะมี vacuole เอาไว้ใช้ในการเก็บสะสมอาหารอีกหน้าที่หนึ่งของ vacuole จริงๆก็เป็นหน้าที่ของมันนะแต่ว่าอาจจะเจอในกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์อะครับ หรือเรียกว่า carbon monoxide fixation อันนี้ออกนอกเรื่องนิดหนึ่งแต่อยากจะเชื่อมโยงให้ดูว่าโอเคมันเกี่ยวข้องนะก็คือในกระบวนการ carbon monoxide fixation เนี่ยมันจะมีพืช C4 กับ CAM อย่างเงี้ยเป็นพืชที่แบบว่าอ่าที่จะต้องมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องเก็บไว้ใน vacuole เหมือนกันแล้วค่อยดึงออกมาใช้นั่นหมายความว่า vacuole มันเหมือนกับเป็นที่เก็บแล้วก็ที่พักอะไรบางอย่างก่อนที่จะทำกระบวนการถัดไปแต่หลักๆแน่นอนต้องเก็บสารอาหารเนาะที่เป็นเกี่ยวกับแป้งพวกนี้แล้วก็ตัวเด่นอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่ามีไหมอีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วมีแค่นี้เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเซลล์พืชจะมี Central Vacuole ครับ
ค l ร r o p l a s t แล้วก็เซลล์วอลที่สำคัญส่วนนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะอธิบายตามคอนเซปต์ที่6.3ตรงนี้นะครับก็คือว่าeukaryotic cell นะครับ eukaryotic cell genetic instruction are housed in the nucleus and carried out by ribosome คือคอนเซปต์หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ก็ตามอะครับมันจะมี DNA เนาะอยู่ในนิวเคลียสแล้วก็หุ้มเอาไว้ด้วยเยื่อหุ้มนิวเคลียสทีนี้เนี่ยถามว่า DNA มีทำไมก็เป็นสารพันธุกรรมถูกไหมประเภทหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดละกันว่าเซลล์ชนิดนั้นน่ะจะสร้างโปรตีนตรงนี้บรรทัดล่างนะครับจะสร้างเมกโปรตีนแบบไหนขึ้นมามันอยู่ที่ว่า DNA หรือพันธุกรรมอะมันกำหนดอะไรมาไว้ใช่ไหมแต่ว่าการจะสร้างโปรตีนได้จะต้องใช้ออร์แกเนลที่ชื่อว่าไรโบโซมเนาะเพราะฉะนั้นไรโบโซมก็คือเมกโปรตีนอันนี้สำคัญนะครับต่อทีนี้โครงสร้างของนิวเคลียสอะครับนิวเคลียสก็คือหัวใจเหมือนเป็นหัวใจของเซลล์เลยเพราะฉะนั้นในนิวเคลียสเนี่ยจะมียีนเป็นองค์ประกอบนะครับแล้วก็มีนิวเคลียร์เอนเวลลอปก็คือเยื่อหุ้มนะครับไม่ใช่หุ้มเฉยๆด้วยนะนิวเคลียร์จะมีนิวเคลียร์เอนเวลลอปอะครับจะมีพอด้วยใช่ไหมนิวเคลียร์พอเดี๋ยวนะเดี๋ยวชี้ให้ดูดีกว่านี่อันนี้ครับอันนี้คือนิวเคลียสสีม่วงนิวเคลียร์พอคือตรงนี้นี่เห็นไหมรูตรงเนี้ยครับที่อยู่ติดกับเยื่อหุ้มนิวเคลียสตรงนี้คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนิวเคลียร์พอถ้าซูมนิวเคลียร์พอเข้ามาอีกนิดนึงจะเห็นว่ามันมันประกอบไปด้วยหลายๆยูนิตใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยมีหลายๆอันประกอบกันรวมกันเป็นรูนะครับแล้วก็รูตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีไรโบโซมอะครับอยู่ติดใกล้ๆเหมือนจ่อกันมาเลยอะเพราะว่าบริเวณนิวเคลียสอะครับมันจะมี endoplasmic reticulum เนาะตรงนี้ last CR ตรงเนี้ยที่มีไรโบโซมเกาะเช่นกันดังนั้นไม่แปลกถ้าเกิดว่าจะมีไรโบโซมวนเวียนอยู่ใกล้ๆเยื่อหุ้มนิวเคลียสเพราะว่าตัวไรโบโซมอะครับเดี๋ยวพี่โน้ตตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะถ้าสมมติว่าแบบเดี๋ยวไปเจอเนื้อหาปุ๊บก็จะได้แบบผ่านได้เร็วๆคือไรโบโซมอะในเซลล์อะครับมันจะมีอยู่2ส่วนก็คือฟรีไรโบโซมกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น membrane bound ribosome ครับ มี2อันนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่างเมมเบรนบาวไลโบโซมก็จะอยู่ในตาม endoplasmic reticulum เดี๋ยวจะบอกต่อไปว่ามันสำคัญยังไงนะ แล้วก็ฟรีไลโบโซมก็คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงจุดเล็กๆตรงเนี้ยที่มันไม่ได้อยู่ใน endoplasmic reticulum อะแล้วก็บางทีอาจจะเจอมันร่องรอยอยู่ในไซโตพลาซึมก็ได้ที่มันเป็นจุดกลมๆอันนี้พี่วาดออกมาก็คือเป็นลักษณะที่แบบอยู่ข้างนอกนะลองนึกภาพนะว่ามันอยู่ข้างนอก ก็คือเจอได้เหมือนกันทั้ง2แบบนะครับทุกคนครับภาพนี้ออกสอบภาพนี้เลยอันเนี้ยมันออกสอบมาแล้วใน A-level ซึ่งพี่คิดว่า TBAT นะครับคงไม่ต่างจาก A-level เท่าไรแต่ภาพเนี้ยออกใน A-level มาแล้วเขาก็ถามประมาณว่าเนี่ยภาพเนี่ยมันคือโครงสร้างของอะไรก็คือนิวเคลียสแล้วภาพนี้เป็นภาพถ่ายจากอะไรครับอิเล็กตรอนไมโครสโคปใช่ไหม โจทย์ก็จะประมาณว่าเนี่ยภาพนี้เป็นภาพ Electron Microscope นะแล้วก็มี story เรื่องราวอธิบายมาว่าที่มาที่ไปของภาพเป็นอะไรแล้วก็ให้เลือกว่า organelle เนี่ยคืออะไรแล้วพบในเซลล์ชนิดไหนอืมอันนี้ก็เลยอ่าเป๊ะมากภาพนี้เป๊ะมากออกสอบแบบตรงๆเลยนะครับต่อไปอีกพาร์ตหนึ่งครับที่สำคัญก็คือนิวเคลียร์ลามินาครับนิวเคลียร์ลามินาถ้าเขาชี้มาก็คืออยู่ติดกับ
เยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหมเห็นไหมมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่ซูมออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับเส้นๆน่ะมันเหมือนกับมีอะไรเป็นคล้ายๆกับไฟเบอร์เส้นใยแล้วก็น่าจะเป็นตัวพยุงโครงสร้างของนิวเคลียสหรือเปล่าเนาะซึ่งเห็นไหม Nuclear lamina เขาบอกว่าเป็น a shape of nucleus is maintained by nuclear lamina which is composed of protein ก็คือ Nuclear lamina คือโครงสร้างของโปรตีนนี่แหละที่คอยเป็นตัวซัปพอร์ตเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับหรือซัปพอร์ตให้มันเป็นเซลล์กลมๆนั่นเองนะครับโอเคต่อไปในนิวเคลียสอะครับโดยเฉพาะของมนุษย์ของเราเนี่ยมันจะมีเอ่อลักษณะองค์ประกอบของ DNA อะครับมันจะรวมกับโปรตีนเป็นสารพันธุกรรมที่รวมระหว่าง DNA กับโปรตีนก็จะเรียกว่าเป็นโครมาตินแล้วโครมาตินเนี่ยมันอัดแน่นกันไปเรื่อยๆจนกลายเป็นโครโมโซมซึ่งโครโมโซมหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับปลาท่องโกอะที่มันติดกันแค่ตรงกลางใช่ไหมแล้วนอกนั้นมันก็แยกกันอันเนี้ยก็ที่เป็นคู่อย่างเงี้ยมันเกิดจากโครมาตินรวมกันเนาะกลายเป็นโครโมโซมอันสุดท้ายนะครับจะเป็น Nucleolus ตัวนี้อันเนี้ยสำคัญเพราะว่า Nucleolus อะครับมันจะสร้าง Ribosomal RNA ตัวเนี้ยก็สำคัญเหมือนกัน RNA ตัวนี้มีเอาไว้ในการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างโปรตีนนะครับคล้ายๆกับไรโบโซมเนี่ยแหละเอาง่ายๆคือสร้างไรโบโซมออกมาเพื่อใช้ในกระบวนการสร้างโปรตีนนะครับอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับสไลด์นี้นั้นผ่านนะไรโบโซมเขาแค่บอกว่าโอเคพบในไซโตโซลก็คือเป็นฟรีไรโบโซมนะครับแล้วก็พบในบริเวณที่เรียกว่า bound ribosome หรือว่าเป็นแบบ membrane bound ก็คือเกาะอยู่บน membrane นะครับอันนี้ก็คือบอกไปแล้วทีนี้อันถัดไปฮะจะเป็นถ้าจะดูภาพอย่างเงี้ยถามว่ามันแยกยังไงสมมุติถ้าดูภาพนี้ออกมาจุดๆสีดำอะครับคือไรโบโซมแน่นอนเพราะว่ามันมีเยอะเห็นไหมมันเป็นจุดที่เยอะมากถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าพี่ไฮไลต์ดู เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอกลมๆแบบเนี้ยให้คิดก่อนว่ามันคือไรโบโซมแล้วเราก็ต้องมาคิดต่อว่าอ้าวแล้วไรโบโซมมีตรงไหนบ้างนะที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้หรือว่ามันอยู่ตรงนิวเคลียสหรือเปล่าหรือว่าจะต้องอยู่ที่ Endoplasmic Reticulum ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราเจอ bound ribosome หรือว่าไรโบโซมที่เกาะกับเยื่อหุ้มตรงๆเลยอะมันจะต้องเจอใน Endoplasmic Reticulum นะครับที่ไม่ใช่นิวเคลียสเนาะอืม โอเค ทีนี้จุดสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องเซลล์อะครับพี่จะเล่าอย่างงี้นะว่าคือมันจะมีคำว่า Endomembrane System ครับมันมันเหมือนเป็นคำที่บอกว่ากลไกการทำงานภายในเซลล์ผ่านระบบผ่าน membrane น่ะมันมีอะไรบ้างซึ่งตรงเนี้ยมันคือทิศทางของการลำเลียงสารพันธุกรรมออกมานอกนิวเคลียสแล้วออกมานอกนิวเคลียสไม่พอมันจะต้องไปเกิดกระบวนการอะไรบางอย่างเพื่อสร้างเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์แล้วหลังจากนั้นโปรตีนที่ได้มาตรงเนี้ยก็ค่อยลำเลียงออกไปข้างนอกเซลล์ ถามว่าลำเลียงแล้วไปทำอะไรแน่นอนก็คือเอาไปสื่อสารระหว่างเซลล์ด้วยกันเองหรือว่าเอาสารที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปใช้กับระบบข้างเคียงอื่นๆหรือว่าคอยซัปพอร์ตอย่างเช่นอันที่แบบเด่นชัดที่สุดเลยนะที่เป็นโปรตีนที่สร้างเรามักจะใช้จริงๆก็คือเอนไซม์จะเป็นแบบตัวเด่นเลยสำหรับโปรตีนในการที่เอาไปใช้ในร่างกายเพื่อให้เกิด การทำงานที่ต่อเนื่องถูกไหมเพราะในร่างกายของเรามีเอนไซม์เยอะมากเลยนะครับทีนี้เนี่ย Endomembrane System ก็คือเป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่ Nuclear Envelope จนกระทั่งถึง Plasma Membrane อะครับทิศทางจะเป็นอย่างงี้เลยพี่เขียนลูกศรลงมานะชืบอย่างงี้ก็คือในสุดเนาะไปนอกสุด ดังนั้นก็จะมี Nuclear Envelope Endoplasmic Reticulum Golgi Apparatus Lysosome Vacuole แล้วก็ Plasma Membrane องค์ประกอบมีแค่นี้ครับแล้วก็จะเห็นว่าทุกๆอันเลยอะครับมันจะมี Membrane ถูกไหมใช่ไหมครับมันจะมี Membrane อยู่เขาก็เลยใช้ชื่อว่าเป็น Endomembrane System ก็คือเป็นระบบที่
ขนส่งหรือเนี่ยนี่คำนี้ protein traffic ตัวนี้ครับโดยอาศัย organelle ที่มีเยื่อหุ้มทุกๆอันเลยเราเรียกว่า endomembrane system นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูรูปเนาะเดี๋ยวดูรูปเลยอันนี้คือจุดสตาร์ตนะครับจุดสตาร์ตของ endomembrane system คืออยู่ในนิวเคลียสเนาะนิวเคลียสตรงเนี้ยก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นสายพันธุกรรม DNA ตรงนี้อยู่ข้างในนะครับตัว DNA ตรงเนี้ยมันก็จะมีกลไกจำลองตัวของ DNA ใช่ไหมครับแล้วก็จาก DNA ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะรู้สึกว่ามันมืดมนเหลือเกินตรงนี้ DNA ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น mRNA ใช่ไหมครับแล้ว mRNA ตัวเนี้ยมันเป็นสายเดี่ยวมันก็จะออกมาผ่านรูตัวนี้ก่อนเนาะพอ mRNA ที่เป็นสายเดี่ยวตรงนี้ไปเจอกับไรโบโซมที่ติดอยู่กับ endoplasmic reticulum มันก็จะสามารถสังเคราะห์โปรตีนก้อนหนึ่งออกมาสมมุติว่าเป็นก้อนๆนะจริงๆโปรตีนมีทั้งเส้นกับก้อนเนาะแต่สมมุตินะไม่ใช่สถานการณ์จริงสมมุตินี่คือโปรตีนตัวหนึ่งนะออกมาเสร็จแล้วทีนี้ถามว่าพอเราได้โปรตีนเสร็จปุ๊บมันไปไหนล่ะอามันก็ต้องเดินทางจาก ER ใช่ไหมครับออกมาโดยการบรรจุใส่เขาเรียกว่าอะไรนะเยื่อหุ้มของ ER เนี่ยแหละใส่ลงไปแล้วเดินทางไปยัง Golgi body นะครับคือส่วนถัดไปเลยดังนั้น Golgi body ตรงเนี้ยครับมันจะมีองค์ประกอบคือด้าน cis กับด้าน trans ก็คือให้ลองนึกภาพว่าไอ้ตรงก้อนกลมๆอะก้อนแรกอะที่อยู่ข้างในที่เป็น endoplasmic reticulum อะมันจะเข้ามาด้าน cis ก็คือด้านที่เหมือนกับเหมือนกับมาเชื่อมต่อตรงเนี้ยเนาะคือมันรวมปุ๊บแล้วก็เอาไอ้ตัวก้อนโปรตีนเมื่อกี้เนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็ผ่านทะลุ membrane มาได้เรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะออกมาตรงนี้ ในรูปแบบของ vesicle นั่นเองก็คือออกมาเป็นถ้วยออกมาเป็นถุงเหมือนเดิมทีเนี้ยมันไม่ได้ออกมาเปล่าๆนะสิครับใน Golgi body ตรงเนี้ยครับมันจะเกิดกลไกอะไรบางอย่างก็คือที่เรียกว่า modification modification ก็คือการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับโปรตีนตัวเนี้ยให้มันฟังก์ชันหรือว่าให้มันแบบมีหน้าที่ที่ชัดเจนว่ามันควรจะเป็นอะไรก็ modify ก็คือเหมือนกับการดัดแปลงเนาะส่วนไหนก็จะมีการเติมหมู่ OH อะไรอย่างเงี้ยครับเติมหมู่ที่เป็นของคาร์โบไฮเดรตลงไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่มความเป็นขั้วของโปรตีนตัวนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้คือตัวหลักนะครับตัวหลักของ Golgi body Golgi body ไม่ได้มีหน้าที่แค่ modification เนาะก็คือมีหน้าที่รับก็คือรับโปรตีนจาก ER มาตรงนี้และอีกหน้าที่หนึ่งของมันก็คือส่งคือรับแล้วก็เก็บเข้ามา modify อะไรบางอย่างแล้วก็ส่งออกไปเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของ Golgi body ก็จะมีรับเก็บส่งนะครับไปต่อนะหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาก็คือ vesicle ใช่ไหมตัวเนี้ยมันคือ vesicle อันหนึ่งก็จะมีการถ่ายโอนก็คือเหมือนกับมันจะฟิวส์อะครับก็คือฟิวส์รวมกันกับ plasma membrane แล้วก็ค่อยปล่อยตัวโปรตีนที่ modify โครงสร้างเสร็จแล้วออกไปด้านนอกเซลล์ดังนั้นภาพนี้ก็จะชัดมากขึ้นครับก็จะเห็นว่าเราเริ่มจากอันนี้เดี๋ยวพี่ต้องวาดเส้นทางแล้วกันเนาะเริ่มจากตรงนี้ ทะลุออกมานิวเคลียร์พอลใช่ไหมครับจอดสังเคราะห์โปรตีนตรงนี้นิดหนึ่งพอได้โปรตีนมาเสร็จปุ๊บบรรจุอยู่ใน vesicle ของ ER ก่อนนะแล้วตัว Golgi ก็คือรับเข้ามาใช่ไหมครับ
แล้วก็ผ่านเข้ามาในนี้ ในนี้ก็คือจะเป็นบริเวณตรงกลางนะครับ ก็คือมีการ modify อะไรบางอย่างในกระบวนการเก็บ แล้วก็ส่งออกมา ส่งได้กี่ทางก็ได้นะ ไม่ฟิกซ์นะครับ ก็คือส่งออกมาในรูปแบบของ vesicle แล้วค่อยเอา vesicle ตัวเนี้ยที่มันมีคุณสมบัติเหมือนกันถูกไหม เพราะ vesicle มันก็คือเยื่อหุ้มเหมือนกัน ก็คือมันก็เป็นเอ่อหน้าที่ก็คือเหมือนแบบเป็น phospholipid เหมือนกัน ดังนั้นมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับ plasma membrane ได้เลย แล้วก็ให้ออกไปได้เลย ทีนี้สีม่วงตรงนี้คืออะไรครับ เมื่อกี้ไม่ได้พูด สีม่วงตรงเนี้ยถ้าโปรตีนที่สร้างอะครับมันไม่สมบูรณ์หรือสร้างออกมาแล้วหรือมีการดัดแปลงโครงสร้างมาผิดเซลล์อะครับจะใช้กลไกในการกำจัดออกโดยใช้ไลโซโซมนั่นหมายความว่าไลโซโซมที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้แหละก็คือสมมุติว่ามันเกิดมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะจริงๆต้องทำลายทันทีไม่อย่างนั้นน่ะไอ้ตัวที่โครงสร้างไม่เหมาะสมมันอาจจะไปทำให้ออร์แกเนลอื่นเสียหายก็ได้ดังนั้นน่ะร่างกายอะหรือเซลล์อะมันจะต้องกำจัดออกทันทีโดยไลโซโซมก็คือเอาตัวเขาเรียกว่าอะไรน้ำย่อยอะย่อยไปได้เลยแล้วก็หายแล้วก็ทิ้งไปอันนี้ก็คือเป็นพาร์ตของการกำจัดออกนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอันเนี้ยคือทั้งหมดแล้วของ Endo-membrane system ซึ่งหน้าที่ต่างๆอะครับของพวก Golgi apparatus หรือว่า Endoplasmic reticulum อะในสไลด์อะครับก็คือมีการข้ามไปเนาะแต่ว่าหลักๆก็คืออธิบายหมดแล้วใน Endo-membrane system นะครับเอาที่สำคัญๆเนาะที่แบบว่าเผื่อจะมีคำอะไรบางอย่างหลุดออกมาแล้วเป็นข้อสอบได้โอเคพาร์ตสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของออร์แกเนลอื่นแล้วที่ไม่ได้อยู่ในระบบเมื่อกี้นี้เนาะระบบเมื่อกี้นี่มีอยู่แค่ไม่กี่อันใช่ไหมอันที่อยู่นอกระบบ Endo-membrane system ก็จะเป็นไมโตคอนเดรีย Chloroplast Peroxisome นะครับอย่างไมโตคอนเดรียอย่างเงี้ยครับไมโตคอนเดรียก็เกี่ยวข้องกับ cellular respiration เนาะในเซลล์สัตว์เท่านั้นแล้วก็ไมโตคอนเดรียเนี่ยสามารถที่จะสร้าง ATP ได้เหมือนกันนะครับอันนี้สำคัญส่วน Chloroplast อยู่ในพืชเท่านั้นเนาะหรือสาหร่ายแล้วก็หน้าที่ของมันแน่นอนครับ Photosynthesis ก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงส่วน Peroxisome เป็นออร์แกเนลที่เอาไว้ใช้ในการกำจัดอนุมูลอิสระหมายความว่า Peroxisome อะก็คือมันจะเป็นกลมๆเหมือนกันเหมือน Vesicle เนี่ยแหละแล้วข้างในอะครับจะมีเอนไซม์ที่เอาไว้กำจัดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระคืออะไรก็คือเอ่อสารหรือโมเลกุลที่มีประจุดังนั้นหมายความว่าการที่จะกำจัดอนุมูลอิสระได้แปลว่าในเนี่ยจะต้องมีเอนไซม์ที่เหมือนกับว่าไปจับกับโมเลกุลที่มีประจุเหล่านั้นแล้วให้ประจุมันหายไปหรือก็คือเอาไปจับอะเพื่อลดความเป็นประจุลงมันก็จะช่วยกันป้องกันอนุมูลอิสระได้นั่นเองทีนี้ไมโตคอนเดรียกับโคโรพลาสต์อะครับหน้าเนี่ยคือกำลังจะบอกว่ามันเหมือนกันตรงไหนบ้างอย่างแรกเลยเนาะไมโตคอนเดรียและโคโรพลาสต์เนี่ย are not part of endomembrane system แน่นอนเมื่อกี้นี้ไม่มี2อันนี้อยู่ในระบบ endomembrane system เนาะแล้วก็มีเยื่อหุ้ม2ชั้นครับแล้วก็มี DNA ของมันเองอืม DNA ของมันเองในไมโตคอนเดรียและโคโลพลาสต์นะครับแล้วก็2อันนี้นะครับ2อันเนี้ยมันจะมีโปรตีนคือมันสามารถสร้างโปรตีนด้วยตัวของมันเองได้แต่ว่าทีเนี้ยจะสร้างจากฟรีไรโบโซมที่อยู่ด้านนอกเซลล์แหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อเหมือนกันของระหว่างไมโตคอนเดรียกับโคโลพลาสต์นะครับอันนี้คือไมโตคอนเดรียรายละเอียดของมันก็หลักๆพี่ขอไฮไลต์นะเป็น2ส่วนละกันก็คือส่วนที่เป็นแมทริกซ์ก็คือของเหลวในไมโตคอนเดรียแล้วก็ส่วนที่เป็นเมมเบรนที่มันแบบอย่างเงี้ยลักษณะมันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับโค้งไปโค้งมานะครับก็จะเรียกว่าคิสเต้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือมันจะมีพื้นที่หรือ surface area ที่เยอะในการ synthesis ATP
นี่คือหลักๆของหน้าที่ของไมโตคอนเดรียครับอานี่เดี๋ยวให้ดูว่าคริสตีคืออะไรตรงนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นเนี่ยเป็นเยื่อตรงกลางตรงนี้แหละที่บอกว่าพับไปพับมาเป็นริ้วเนี่ยแหละครับแล้วแมทริกซ์ก็คือเป็นของเหลวในไมโตคอนเดรียนั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้นิดหนึ่ง Inner Membrane ก็คือตรงนี้นะครับเยื่อหุ้มชั้นในนะครับตรงนี้ส่วนเยื่อหุ้มชั้นนอกก็คือตรงนี้หมดเลยที่เยื่อหุ้มชั้นนอกคือเป็นโครงร่างของไมโตคอนเดรียเนี่ยแหละข้างในก็คือจะริ้วๆไปมานะครับต่อไปจะเป็นของ Chloroplast ครับจริงๆไม่แน่ใจว่ามีคนจำได้ไหมว่าคือ Chloroplast มันมีสีเขียวอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมซึ่ง Chloroplast อะคือส่วนหนึ่งของพลาสติก คือพลาสติกอะมันเป็นชื่อ organelle ชื่อใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ามี chloroplast เป็นหนึ่งในนั้นซึ่ง chloroplast อะจะบรรจุสารสีเขียวที่เรียกว่า chlorophyll แล้วก็ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแค่นี้แหละที่เป็นความสำคัญของอันนี้นะ chloroplast ดูภาพแล้วกันเนาะ chloroplast องค์ประกอบหลักๆมีอะไรบ้างครับมีเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ครับไทลาคอยด์ membrane ตรงนี้นะไทลาคอยด์ membrane ซูมเข้าไปก็จะเห็นว่ามันเป็นก็คือเขาชี้ตรงแค่ส่วนด้านนอกนะครับตรงนี้ membrane แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ inner membrane แล้วก็ outer membrane ก็2ชั้นนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือว่าตัว chloroplast มี2ชั้นนะครับอันนี้คือ outer อันนี้คือ inner แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นของเหลวก็คือส่วนที่เป็น matrix แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ชี้ matrix เนาะถ้าเราเจอภาพลักษณะแบบนี้นะให้นึกถึง Chloroplast ก่อนเลยอันนี้มันเป็นภาพถ่าย TEM เนาะ TEM คือเป็นการมองเห็นโครงสร้างข้างในของเซลล์นะครับโดยใช้กล้องอิเล็กตรอนส่องเข้าไปข้างในแล้วก็ให้เห็นองค์ประกอบภายในก็จะเห็นว่าไอ้ตัวที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยคล้ายๆเหมือนคล้ายๆกับแผ่นอะไรบางอย่างตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะมันคือชั้นของตัวไทลาคอยด์ที่มันซ้อนกันก็ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเลยที่มันซ้อนกันจะเรียกว่ากรานัมนะครับแล้วก็จุดๆสีดำตรงนี้ก็คือเป็นไลโบโซมเพราะว่ามันก็สามารถที่จะสร้างโปรตีนของมันเองได้เนื่องจากว่ามันก็มี DNA ของมันถูกไหมดังนั้นก็ถ้าเจอไลโบโซมก็ไม่แปลกโอเคอันนี้ปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดใน peroxisome นะครับเนื่องจากว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการต้านอนุมูลอิสระนั่นเองเนาะถามว่าทีนี้อนุมูลอิสระมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวก OH ใช่ไหม OH ลบไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช่ไหมแล้วก็ออกซิเจนที่เป็นประจุลบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออนุมูลอิสระแต่ทีนี้เนี่ย peroxisome อะครับมันมันจะสร้างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ขึ้นมาและและจะเปลี่ยนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตัวเนี้ยครับเป็นน้ำดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เซลล์นั้นน่ะครับมีอนุมูลอิสระมันก็จะไปเก็บมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำซึ่งน้ำก็คือไม่มีความเป็นพิษแล้วนั่นเองครับโอเค Cytoskeleton นะครับนิยามของมันก็คือเป็น networking fiber ครับแน่นอนหน้าที่หลักๆของ Cytoskeleton ก็คือเกี่ยวข้องกับ Cell Structure ก็คือโครงสร้างของเซลล์เนาะมันที่มันจะทำให้โครงสร้างของเซลล์มันเป็นรูปร่างแล้วก็ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ก็คือหมายความว่าบาง organelle ของ Cytoskeleton เนี่ยมันจะช่วยขนส่งโปรตีนที่ถูกสร้างในนิวเคลียสแล้วก็ขนส่งไปยังเหมือนกับใช้ภายในเซลล์อะหรืออาจจะใช้ภายนอกเซลล์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น Cytoskeleton เนี่ยจะมีทั้งหมด3เขาเรียกว่า3อะไรดี3แบบ3รูปแบบนะครับก็จะมี Microtubule Microfilament แล้วก็ Intermediate Filament เดี๋ยวดูทีละอันนะ Microtubule อะครับเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดแล้วลักษณะของมันก็คือจะเป็นโปรตีนมันคือโปรตีนนะครับที่เป็นเส้นยาวๆแล้วก็ขนาดประมาณ
0.25ไมครอนตามภาพนี้เลยนะภาพนี้นะครับแล้วก็ข้างๆกันจะมีอันนี้นะ Microtubule คือเส้นใหญ่อ้าวมองไม่เห็นอันนี้เส้นใหญ่นะครับส่วน Microfilament จะเป็นเส้นที่เล็กกว่าเห็นไหมขนาดต่างกันชัดเจนเลยดังนั้นก็คือ Microtubule จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีบทบาทมากๆครับในการ transport โปรตีนภาพนี้นะครับดูภาพนี้นะเอ่อเอาภาพการ์ตูนก่อนเนาะสีเหลืองอะครับคือ Microtubule ใน Microtubule ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของ Cytoskeleton ใช่เปล่าไอ้ตัว Vesicle อะครับก็คือเป็น Vesicle ที่บรรจุกลมๆนี่คือโปรตีนเนาะเนี่ย Receptor for Motor Protein ก็คือภายในเนี้ยแหละจะมีโปรตีนสะสมอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองอะก็จะมีโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์เหมือนกันถูกไหมเพราะว่าถ้าเราดูโครงสร้างของเซลล์อะโปรตีนก็จะเจอที่ผิวเซลล์เหมือนกันทีนี้เนี่ยเวลามันขนส่งอะครับมันจะขนส่งผ่านการใช้เหมือนแบบมันมีขาอะซึ่งขาตัวนั้นน่ะคือโปรตีนที่ไปเกาะบนตัว Microtubule แต่ว่าทีเนี้ยขาสองข้างตรงเนี้ยมันมันเดินเองไม่ได้มันก็ต้องใช้พลังงานในการกระตุ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยคือรูปแบบหนึ่งในการส่งโปรตีนออกไปข้างนอกหรือเอาไปใช้ในกิจกรรมภายในเซลล์นะครับอันเนี้ยคือภาพจริงที่ถ่ายเองจริงๆผ่านหมายถึงว่าคนอื่นถ่ายนะแต่เป็นการถ่ายที่โดยใช้กล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปนี่แหละจะเห็นเลยเนี่ยว่าแบบไอ้เนี่ยคือไมโตไม่ใช่ไมโตคอนเดริยขอโทษ Microtubule เนาะแล้วตรงกลมๆตรงเนี้ยคือ Vesicle นะครับกลมอันเนี้ยดูขายากนะมันไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยเจอขาแต่ว่าถ้าดูแถวตรงนี้มันคือบริเวณนี้แหละที่มันชนกันตรงเนี้ยนะคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นขาที่มันเกาะอยู่อะแต่ภาพนี้มองไม่ชัดนะเพราะว่ามันเป็นแค่ขาวดำ บริเวณแถวๆเนี้ยมันจะเหมือนเป็นขาที่เหมือนกับตอนเนี้ยมีก้อนอะไรบางอย่างแล้วเกาะลงไปใน Microtubule นั่นเองครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นภาพเลยว่าMicrotubule อะครับมีบทบาทในการควบคุมการส่งเนี่ยเขาใช้คำนี้ใช่ไหมregulation support แล้วก็ motility คือการเคลื่อนที่ของสารภายในเซลล์นั่นแหละอันนี้ Microtubule นะครับ ทีนี้แล้วอีก2อันล่ะมีบทบาทอะไรดูตารางนี้ได้เลยครับจะได้ไม่ต้องลง detail มากเนาะ Microtubule เกี่ยวข้องกับ organelle movement cell motility ก็คือดูว่าเซลล์มันจะมีรูปร่างแบบไหนก็คือต้องดูที่ Microtubule นะครับส่วน Microfilament ตัวอย่างก็คือ Actin Actin คุ้นๆไหมว่าอยู่ในไหนกล้ามเนื้อครับ muscle contraction ไอ้ตัว microfilament น่ะอีกชื่อหนึ่งก็คือ actin filament นะครับก็คืออยู่ในพวกในกล้ามเนื้อนะครับในกล้ามเนื้อของเราแล้วก็ intermediate filament เจอในไหนบ้างครับ intermediate filament หลักๆของมันน่ะ maintain cell shape ครับก็คือทำให้แบบรูปร่างมันคงที่และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง nuclear lamina จำได้ใช่ไหม nuclear lamina จะอยู่ติดกับเยื่อหุ้มนิวเคลียสอะซึ่งเป็นโปรตีนเหมือนกันแล้วคอยแบบซัปพอร์ตให้เยื่อหุ้มนิวเคลียสอะมันคงรูปได้เนาะก็คือเกิดจากไอ้เนี้ย intermediate filament นะครับทีเนี้ยมันจะมีคนหลายๆคนจะชอบถามในข้อสอบแต่มันเป็นข้อสอบเก่าแล้วอะเนาะเขาจะถามว่าขนาดอะไรที่แบบใหญ่ที่สุดเล็กที่สุดก็ดูตามนี้เลยครับ diameter ก็คือ microtubule อะครับใหญ่สุดรองลงมาก็จะเป็น intermediate filament เนาะ ประมาณ8-12นาโนเมตรนะครับแล้วก็เล็กที่สุดจะเป็น Actin filament ประมาณ7นาโนเมตรเดี๋ยวมาดูหน้าที่ที่นอกเหนือจากการขนส่งสารภายในเซลล์นะครับก็คือ Microtubule หน้าที่ของมันนอกเหนือจากการ transport แล้วอะ
มันยังเกี่ยวข้องกับการแยกโครโมโซมด้วยนั่นหมายความว่าการที่เราเห็นเซลล์มันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีโครโมโซมเราแยกกันอย่างเงี้ยที่มันจะมีขั้วแบบนี้ใช่ไหมแล้วไปเกาะตรงเนี้ยครับเส้นเนี่ยคือ microtubule 2เส้นแล้วก็จะดึงโครโมโซมเนี่ยออกจากกันเนาะแล้วก็2อันบนรู้อยู่แล้วเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของการ movement ของ organelle แล้วก็เรื่องของรูปร่างของเซลล์นะครับซึ่งทีนี้ถามว่า microtubule เกิดจากไหน microtubule ก็เกิดจาก centriole แล้วก็ centrosome เนี่ยแหละในการสร้างมันขึ้นมานะครับดูภาพก็ได้ คือเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่แค่สร้างอย่างเดียวนะหมายถึงว่า Centrosome กับ Centriole อะประกอบด้วย Microtubule ด้วยและขณะเดียวกันเองอะ Centriole หมายถึงอันเดียวนะ Centriole หมายถึงหน่วยย่อยๆแต่ Centrosome คือ2อันควบกัน2อันเนี้ยเกิดจาก Microtubule องค์ประกอบแต่ว่า2อันเนี้ยเองก็สามารถที่จะสร้าง Microtubule เหมือนภาพเมื่อกี้นี้ในการที่จะดึงโครโมโซมแยกออกจากกันนั่นเองนะครับ งั้นนั่นหมายความว่า Microtubule ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะในการแบ่งเซลล์แล้วก็ในการอ่าขนส่ง organelle ภายในเซลล์เนาะและที่สำคัญทำให้สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ได้ด้วยมันก็คือ Microtubule เหมือนกันก็คือ Cilia กับ Flagella นั่นแหละครับที่ทำให้อย่างอสุจิก็มีหางใช่ไหมก็คือเป็น Flagella แล้วก็เอ่อตัวซีเลียอย่างพารามิเซียมอย่างเงี้ยมันก็จะกระดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปเล็กๆมันก็จะเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมในของเหลวที่มันอาศัยอยู่นั่นเองนะครับอันนี้คือ Microtubule อืมหลักๆเป็นประมาณนี้แล้วก็ถัดไปเดี๋ยวจะเอาอันหลักๆนะครับ ถัดไปจะเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะต้องพูดถึง Microfilament หรือว่า Actin filament ตัวเนี้ยดูภาพแล้วกันนะตรงนี้ครับ Actin filament ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในมัดกล้ามเนื้อเนาะก็คือเป็นสีส้มตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำงานร่วมกับ Myosin filament เหมือนกันซึ่ง Myosin อะคือตัวหลักในการที่เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับหัวไม้กอล์ฟอะที่จะไปเกาะบน Actin และการเกาะตรงนั้นน่ะก็ทำให้กล้ามเนื้อมันหดแล้วมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองอันนี้คือคร่าวๆของ Actin filament นะครับ Intermediate filament อันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไรแต่หลักๆก็คือทำหน้าที่ support cell shape ก็พอครับก็คือทำให้มันคงรูปได้อันนี้คือหน้าที่หลักของ Intermediate filament ครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเซลล์วอลของพืชเนาะก็แน่นอนเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์พืชแล้วก็สิ่งที่พืชควรจะต้องปกป้องตัวเองจากอันตรายเนาะก็คือใช้เซลล์วอลเป็นหลักนะครับซึ่งในพืชเนี่ยมันก็จะมีเซลล์วอลที่เป็นแบบมีลักษณะหลายๆ layer ด้วยกันเนาะก็จะมี primary cell wall middle lamella แล้วก็ secondary cell wall ตามภาพนี้นะเดี๋ยวดูภาพก็ได้ อันนี้คือระหว่างเซลล์พืชด้วยกันเองใช่ไหมถ้าเขาซูมตรงนี้มาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือเซลล์ที่1อันนี้คือเซลล์ที่2อันเนี้ยจะเป็น middle lamella ซึ่งเป็นตัวเชื่อมตรงกลางนะครับแล้วก็ primary cell wall จะเป็นด้านบนสุดเอาง่ายๆเป็นด้านบนสุดของเซลล์พืชถ้าฝั่งนี้เซลล์นี้ตรงนี้ก็คือเป็นเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยจะเป็น primary cell wall ส่วน secondary cell wall อะจะอยู่ด้านในตรงนี้ถ้าเซลล์นี้ก็คือ secondary อยู่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับเพราะนั้นก็หมายความว่ามันโคตรมันแบบมันแข็งแรงมากอะมี3ชั้นอะนะครับแล้วมันก็อยู่ติดกันแล้วก็เชื่อมด้วย middle lamella เนาะอันนี้เป็นเซลล์พืชนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือในเซลล์สัตว์เนี่ยอย่างผิวหนังของเราก็ได้ ผิวหนังของเราเนี่ยการที่แบบว่าผิวหนังมันแบบมันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะยวบๆลงไปตรงเนี้ยได้แล้วมันเด้งคืนกลับมาเพราะว่ามันมีลักษณะของโครงสร้างที่เรียกว่า extracellular matrix หรือ ECM นะครับก็ประกอบไปด้วยคอลลาเจนอ่าคอลลาเจน proteoglycan แล้วก็ fibronectin พวกเนี้ยเป็นเหมือนตัวซัปพอร์ต
ด้านล่างของเซลล์อีกทีหนึ่งให้เซลล์มีความยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคอลลาเจนก็อยู่ใต้ผิวอะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้ายกตัวอย่างผิวใช่ไหมคอลลาเจนอยู่ใต้ผิวก็จะทำให้มันยืดหยุ่นได้ตามภาพนี้เลยครับ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในเซลล์ก็ได้มันอาจจะอยู่นอกเซลล์เพื่อปกป้องอะไรบางอย่างนะจากภาพตามนี้เลยเนี่ยบางครั้งอาจจะเจอพวกคอลลาเจน Fibronectin อะที่อยู่รอบนอกนะครับที่อยู่รอบนอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้างในก็มีแต่ส่วนใหญ่จะมักเจอชั้นในมากกว่าเพราะจะเห็นว่าตรงเนี้ยไซโตพลาซึมใช่ไหมที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักของ Extracellular Matrix หรือ ECM เนี่ยก็คือซัปพอร์ตก็คือทำให้เกิดการทำงานของเซลล์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าคอลลาเจนไฟโบเนคตินพวกนั้นมันจะเป็นเส้นใยเนาะมันอาจจะช่วยในการสื่อสารระหว่างเซลล์ได้แล้วก็ทำให้เกิดการมูฟเมนต์แล้วก็มีการควบคุมการทำงานของเซลล์นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลักๆของ organelle ภายในเซลล์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะ recap หน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายนิดหนึ่งครับตรงที่ว่าเรารู้เซลล์ไบโอโลจีไปแล้วทำอะไรได้บ้างก็คือว่าพี่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอันที่สรุปมาแล้วนะครับก็คืออยากให้ดูก่อนว่าเซลล์อะคือส่วนที่เล็กที่สุดใช่ไหมตรงนี้นี่เซลล์เป็น tissue เป็นเนื้อเป็นอวัยวะแล้วก็เป็น organ system แล้วก็รวมกันเป็นร่างกายของเรานะครับดังนั้นเซลล์เนี่ยเป็นจุดที่พื้นฐานที่สุดนะครับทีนี้ร่างกายของเราอะก็จะต้องมีการแบ่งเซลล์เนาะเพื่อการเจริญเติบโตดังนั้นน่ะก็จะเรียกว่าcell proliferation นะครับคือการเพิ่มจำนวนของเซลล์ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ขณะเดียวกันเองขณะที่มันจะแบ่งตัวไปเรื่อยๆอะครับเซลล์ที่เคยแบ่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือ organelle ที่แบบว่าเต็มโตเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะตายได้หมายความว่าเซลล์ก็อาจจะหมดอายุไขก็กลายเป็นเซลล์ที่ตายหรือเซลล์ dead ดังนั้น cell proliferation กับ cell death อะครับมันจะไปด้วยกันหมายถึงว่ามันจะเกิดฝั่งหนึ่งเกิดฝั่งหนึ่งดับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันจะบาลันซ์กันถ้าเมื่อไหร่ที่มีเซลล์ตายเยอะอะครับร่างกายก็ต้องบอกให้เซลล์อะสร้างขึ้นมาใหม่ผ่านกลไกของ cell proliferation ดังนั้นมันก็จะมีแฟกเตอร์ตรงเนี้ยที่คอยควบคุมซ้ายและขวาให้มันบาลันซ์กันให้ได้นะครับทีนี้เนี่ยพอพอเรารู้คอนเซปต์ organelle ภายในเซลล์เสร็จปุ๊บเรารู้ว่าเซลล์คือพื้นฐานเรารู้ว่าเซลล์ทำหน้าที่ทั้งเจริญเติบโตแล้วก็อันที่โตไปแล้วอาจจะมีการเสื่อมได้มันก็ต้องบาลันซ์กันด้วยแฟกเตอร์ต่างๆนะครับทีเนี้ยมันก็จะเกิดคำถามที่ว่าแล้วถ้าสมมุติว่า proliferation น่ะครับมันเยอะมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นก็คือแบ่งตัวเร็วเยอะมากเลยเหมือนอาจจะมีแฟกเตอร์อะไรบางอย่างที่ทำให้ proliferation ฝั่งเนี้ยมันเยอะมากเกินความที่มันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือเซลล์อะไรนะที่มันแบบแบ่งจำนวนเยอะและเร็วมากเซลล์มะเร็งถูกเปล่านั่นหมายความว่าถ้ากระบวนการแบ่งเซลล์ตรงเนี้ยนะครับที่พี่สรุปตรงเนี้ย Mitosis หรือ Meiosis ใดๆก็ตามอะมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็คือบวกเนี่ยแน่นอนมันต้องเกิดโรคแต่ถ้ามันน้อยเกินไปแปลว่าร่างกายอาจจะไม่โตหรือเปล่าหรืออาจจะไม่สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้หรือเปล่าถูกไหมเพราะนั้นน่ะ Cancer หรือเซลล์มะเร็งก็คือโรคหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์โดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นไม่แน่มันอาจจะมีการออกพาร์ตนี้ก็ได้ในข้อสอบในเรื่องของ disease เนาะเพราะว่า disease ก็คือพาร์ตหนึ่งของ TBAT เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียน Cell Biology เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมโยงกับโรคหนึ่งในโรคของการแบ่งเซลล์ที่เยอะเกินไปก็คือ Cancer ในขณะเดียวกันถ้ามีแฟกเตอร์อะไรบางอย่างนะครับไปทางขวามากก็คือ Cell Death ใช่ไหมอะไร Cell Death นี่ไม่ได้หมายความว่าเซลล์ตายนะครับบางครั้งมันอาจจะเซลล์อาจจะหมดฤทธิ์หรือเซลล์อาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อหน้าที่แบบเหมือนแบ่งเซลล์ได้ช้าลงอย่างเงี้ยครับก็อาจจะนำไปสู่อ่ากลไกอะไรบางอย่างที่เซลล์ไม่แบ่งตัวอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์ พวกนั้นน่ะก็คือหมายความว่าเซลล์ประสาทอะมันไม่ได้ทำงานแล้วมันเสื่อมสภาพลงแล้วก็แปลว่าอาจจะมีหลงๆลืมๆบ้างเพราะฉะนั้นน่ะ
อันเนี้ยคือสิ่งที่สรุปมาให้ว่า Cell Biology เนี่ยเรียนแล้วมันมีอะไรบ้างที่เอาไปใช้ต่อได้เนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าด้านซ้ายมือตรงเนี้ยครับคือแบ่งเซลล์ตายน้อยหน่อยถูกไหมก็คือ Cell Proliferation ส่วนด้านขวาคือ Cell Death ก็คือเซลล์ที่ตายเยอะหน่อยจะมีอะไรบ้างก็เผื่อไว้นะเผื่อว่าเขาใช้โรคเหล่าเนี้ยในการออก TBAT และให้เราวิเคราะห์ว่าอย่างเช่นอัลไซเมอร์อย่างที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือ Cell Death ใช่ไหมดังนั้นน่ะเขาอาจจะให้เป็นแบบคำนิยามของโรคนั้นมาแล้วเราก็ลองเช็กดูว่ามันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับ Cell Death ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นว่า Cell Biology ที่พูดมาทั้งหมดอะมันไม่ใช่ดูแค่ภายในเซลล์แต่สุดท้ายมันก็จะต้องไปมองต่อว่าเซลล์เมื่อเกิดกิจกรรมเกิดรูปร่างที่โอเคแล้วสร้างโปรตีนได้แล้วสร้างทุกอย่างอย่างแบบพอดีแล้วอะถ้ามันมีปัจจัยเข้ามาแทรกนะครับมีปัจจัยเข้ามาแทรกมันจะไปซ้ายหรือมันจะไปขวา แล้วถ้าไปซ้ายจะเกิดอะไรไปขวาจะเกิดอะไรนี่แหละเอาไปต่อยอดต่อได้สำหรับในการเตรียมในการเชื่อมโยงเนี่ยเรื่องเซลล์กับเรื่องโรคนะครับไม่ใช่โรคอย่างเดียวนะที่อยู่กับเซลล์บางทีอาจจะมีสารพันธุกรรมก็ได้ที่เป็นตัวกำหนดที่ทำให้เกิดโรคนั้นๆด้วยซึ่งมันก็จะเป็นอีกพาร์ตหนึ่งใช่ไหมของ TBAT นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเซลล์ที่เป็นพื้นฐานแหละนะครับวันนี้ก็คือจะประมาณนี้สำหรับพื้นฐานของเรื่อง Cell Biology กับการสอบ TBAT มีประมาณนี้แต่ว่าภาพเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปทบทวนดูได้นะครับว่าพิสูจน์อะไรไปบ้างนะครับตามนี้เลยครับ